สวัสดีครับพอกับแซนดอสันเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่มาน้องมากินน้ำตกครับผมน้ำตกหมูมาครับโอ้ยนิ้วเขายางแห้งเลยครับวันนี้น้ำตกหมูพี่น้องเดี๋ยวเอาร้ายครับจัดย่างเดียวอากาศร้อนๆพี่น้องข้างนอก แดดแบบแห้งเลยครับแสบอยู่ด้วยล่ะพี่น้องอะไรเหมือนกันนั่นเนี่ยอืมแสบหยุดงานพี่น้องมาเนี่ยงานออกไปซื้อเขาไปเกี่ยวโอ้ยอดพ่อคนแม่แดดพี่น้อง
แซ่บหลาย พี่น้องอะไรยังกินเขาวเสาร์เนาะครับกินง่ายๆพี่น้องอาหารจานเดียวยุคโควิดไปเที่ยวไซมาไซกับระวังเลยเด้อพี่น้องเด้อป้องกันใส่หน้ากากเด้อพี่น้องโควิดนี่อยู่รอบโตเลยครับแซ่บหรือหิวเนาะเอาละพี่น้องเอาซ้ำนี่ละมันเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมไป